สดีครับผมไพศาลสุขปุณพันธ์ประมงจังหวัดอ่างทองวันนี้วันที่ 20 ตุลาคม 2564 ทางสำนักงานประมงจังหวัดอ่างทองศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดอ่างทองชลประทานอ่างทองร่วมกับอำเภอโพธิ์ทองนะครับจัดกิจกรรมผันน้ำเข้านาปล่อยปลาเข้าทุ่งตามนโยบายของท่านวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองในการบริหารจัดการน้ำในช่วงน้ำหลากให้เอาน้ำมาเก็บไว้ในทุ่งเพื่อใช้ในการเกษตรในโอกาสต่อไปและก็ได้มอบหมายให้สำนักงานประมงจังหวัดอ่างทองจัดเตรียมพันธุ์สัตว์น้ำมาปล่อยในทุ่งที่มีการผันน้ำมาเก็บไว้เพื่อสร้างรายได้สร้างอาชีพด้านการประมงให้กับเกษตรกรเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงที่น้ำหลากและก็ไม่ได้ทำนาวันนี้เราก็มาปล่อยที่ทุ่ง3 เรือนตกอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองโดยได้รับเกียรติจากท่านศักดาบรรดาศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองและก็ท่านสุรชัยโคตรบุตรดีนายอำเภอโพธิ์ทองที่ให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรมในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับท่านผู้ว่าการจังหวัดอ่างทองท่านวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีได้มีนโยบายที่จะให้ทางหน่วยงานของกรมประมงนั้นได้จัดกิจกรรมผันน้ำเข้านาปล่อยปลาเข้าทุ่งโดยในปี 2564 ช่วงนี้นะครับก็จะมีการจัดกิจกรรมทั้ง 7 อำเภอโดยมีเป้าหมายที่จะปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำให้กับอำเภอต่างๆอย่างน้อยอำเภอละ 100,000 ตัวซึ่งทางสำนักงานประมงจังหวัดทางศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุ์สัตว์น้ำจืดอ่างทองก็ได้ร่วมกันดำเนินการขณะนี้ก็ได้มีการวางแผนที่จะดำเนินการให้ทันช่วงฤดูน้ำหลากนี้ก็เพื่อให้พันธุ์ปลาได้กระจายไปในแต่ละท้องทุ่งนะครับของทั้ง 7 อำเภอเป็นแหล่งอาหารนะครับแล้วก็ทดแทนพันธุ์สัตว์น้ำในธรรมชาติซึ่งก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในการที่จะทำให้สภาพแวดล้อมบริเวณที่ปล่อยพันธุ์ปลานั้นอยู่ในสภาพที่ดีสามารถเป็นแหล่งอาศัยได้แหล่งเพาะพันธุ์ของสัตว์น้ำจืดได้ครับ